สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตอุปกรณ์ iPod Smart Dock นะครับอุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการควบคุมการเล่นเพลง iPod Classic ผ่านเว็บหรือมือถือก็ได้นะครับอุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ควบคุมแบบไร้สายครับไม่เหมือนรีโมทคอนโทรลธรรมดานะครับเพราะมันสามารถดูข้อมูลของ iPod ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูครับเริ่มแรกก็อุปกรณ์นะครับตัวนี้นะครับเสียบสายด็อกต่อเข้ากับ iPod Classic นะครับจากนั้นเราก็เข้าไปที่เว็บนะครับไปเชื่อมต่อกับ iPod ของเรานั้นกด connect เชื่อมต่อแล้วนะครับอันนี้เราจะเห็นว่ามีข้อมูลอยู่นะครับว่าตอนนี้ iPod ของเรานะครับมีทั้งหมด6 playlist นะครับทั้งหมด207 artist แล้วก็มีอัลบั้มทั้งหมด152อัลบั้มมีทั้งหมด598 track นะครับนี่ชื่อเพลง artist แล้วก็อัลบั้มนะครับมาดูเรื่องการควบคุมลองเปลี่ยนโหมดนะครับ shuffle เป็นอัลบั้มลองเพลย์ดูครับเป็นโหมด shuffle จาก off เป็น song นะครับ repeat mode ก็เปลี่ยนได้นะครับ off 1 เพลงแล้วก็เล่นทุกเพลงลองสคิปไปเพลงถัดไปครับ2 เครื่องนี้ซิงค์กันนะครับเราควบคุมผ่านมือถือแทนดูก็ได้นะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยน playlist ดู playlist 4 playlist 5 playlist 1เปลี่ยนเป็นเพลงต่อไปเดี๋ยวลอง fast forward ดูนะครับให้เพลงวิ่งเร็วๆนะครับจากนั้นคนภาษาไทยก็อ่านได้หรือไปเลือกไปที่เพลงอื่นกันนะครับเพลงที่4 2 3มาที่เพลง4 2 3เห็นไหมครับเพราะนั้นอุปกรณ์เนี้ยก็คือเราสามารถ
เอา iPod เราต่อเข้ากับเครื่องขยายเสียงแล้วก็สามารถควบคุมผ่านมือถือหรือว่าเว็บได้เลยนะครับแบบไร้สาย111โอเควันนี้ก็ขอนำเสนอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวรออีกเอพิโซดถัดไป